แมวน้อยทะลุมิติ ตอนที่ 2160 เราต้องหาทางออกไปกับพวกนั้น นอกจากจางเซียนในเวลานี้ยังมีอีก 14 ชีวิตอยู่กับเขาคือศิษย์สายตรงทั้ง 11 คนซุนฉางและเซียนดาบชิงหมิง นายน้อยมีผลไม้อยู่ 8 ผล ท่านรับไปผลหนึ่งแล้วพวกเราที่เหลือจะกินคนละครึ่งลูกซุนฉางรีบจัดการคิดคำนวณค่ากินไปลูกหนึ่งแล้วตอนอยู่ข้างนอกที่เหลือนี่พวกเจ้าแบ่งกันได้เลยจางเซียนพูดพร้อมกับโบกมือเก็บส่วนหนึ่งไว้ให้ไก่น้อยด้วยนะถึงมันจะหลับอยู่แต่ถ้าตื่นเมื่อไหร่มันต้องบ่นอุบแน่ถ้าเราไม่เก็บไว้ให้ซุนฉางรีบจัดการแบ่งสรรปันส่วนผลไม้แม้ผลไม้เหล่านี้จะยังไม่สุกดีแต่พลังจิตวิญญาณที่อยู่ในนั้นก็มีมากกว่าในหญ้าป่าทันทีที่กัดเข้าไปความอ่อนล้าที่พวกเขาสะสมมาหลายวันก็หายวับไปราวกับมีใครสักคนถ่ายทอดพลังงานและพลังชีวิตเข้าสู่ร่างกายจางเซียนยืนอยู่ที่ปากถ้ำเขามองรอยยิ้มของคนเหล่านั้นแล้วพยักหน้าอย่างโล่งใจหวังหยิงเดินเข้ามาแล้วพูดว่าท่านอาจารย์ท่านกินส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งของข้าก็ได้ไม่ต้องหรอกก่อนหน้านี้ข้ากินไปผลหนึ่งแล้วเจ้ากินเสียและรีบยกระดับวรยุทธ์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้หากเจ้าเข้าถึงระดับของเทพเจ้าเมื่อไหร่ก็จะช่วยข้าได้มากจางเซียนพูดพร้อมกับโบกมือจากนั้นสีหน้าของเขาก็เคร่งเครียดขึ้นทันทีขณะกำชับหวังหยิงบอกทุกคนให้อยู่กันเงียบๆนะถ้าไม่ใช่ข้าเรียกห้ามออกไปโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามทันทีที่พูดจบจางเซียนก็พุ่งปราดออกจากถ้ำหายวับไปท่ามกลางหุบเขาในชั่ว 2-3 อึดใจเมื่อจางเซียนจากไปแล้วหวังหยิงรีบนำเถาวัลย์ที่ห้อยระเกะระกะอยู่ด้านนอกมาอำพรางปากถ้ำไว้ไม่ให้ใครเห็นจากนั้นก็หันกลับมามองคนอื่นๆที่อยู่ในถ้ำด้วยในตาแดงเรื่อรู้สึกได้ถึงความผิดปกติเจ้าอย่ารีบเดินเข้ามาไต่ถามอย่างวิตกมีอะไรหรือไม่มีอะไรหรอกหวังยิ่งรีบก้มหน้าท่านอาจารย์บอกพวกเราให้ระวังตัวและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามออกไปข้างนอกโดยเด็ดขาดข้าคิดว่าท่านอาจารย์คงออกไปหาอาหารอีกรอบหวังหยิงจ้องผลไม้ครึ่งซีกในมือของเธอน้ำตาปริ่มลูกตาโดยไม่อาจกลั้นไว้ได้เธอก้มหน้างุดแล้วเดินไปที่มุมหนึ่งของถ้ำคนอื่นอาจไม่ทันสังเกตเห็นแต่ด้วยความละเอียดละออและช่างสังเกตสังกาของเธอดูออกว่าท่านอาจารย์ยังไม่ได้กินผลไม้พวกนี้แม้แต่คำเดียวด้วยสภาพแวดล้อมที่แปลกประหลาดของสวงสวรรค์ท่านอาจารย์จึงมักกลับถึงถ้ำด้วยความเหนื่อยอ่อนแต่ถึงอย่างนั้นก็เก็บอาหารที่ดีที่สุดไว้ให้พวกเธอเสมอท่านอาจารย์ทำงานหนักที่สุดแต่ก็ต้องหิวโซกว่าคนอื่นๆแค่คิดถึงเรื่องนี้ก็ทำให้เธอแสนปวดใจในชีวิตของหวังหยิงไม่มีการตัดสินใจครั้งไหนที่ดีไปกว่าการเดินเข้าไปในชั้นเรียนนั้นและยอมรับจางเซียนเป็นอาจารย์ของเธอน้ำตาของหวังหยิงไหลอาบแก้มเธอรู้สึกว่าชีวิตในสวงสวรรค์ก็ไม่ได้ขมขื่นเสียทีเดียวมันมีความหวานปนอยู่เช่นกันจางเซียนไม่รู้ว่าหวังหยิงรู้เรื่องทั้งหมดแล้วตอนนี้เขากำลังซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้สูงและแอบดูบริเวณโดยรอบมนุษย์มีอยู่หลายคนล้วนแต่เป็นวัยรุ่นเมื่อครู่นี้เขาได้ยินเสียงอึกกระทึกวุ่นวายดังมาจากระยะไกลจึงกำชับหวังหยิงให้อยู่เงียบและซ่อนตัวให้ดีก่อนจะรีบออกมาด้วยความร้อนใจในกลุ่มนั้นมีทั้งเด็กชายและเด็กหญิงวัยรุ่นทุกคนสะพายเป้เหมือนพวกเดินป่าดูเหมือนกำลังเสาะหาอะไรบางอย่างคนที่อายุมากที่สุดในกลุ่มวัยรุ่นทั้ง7 คนดูจะมีอายุราว17 ปีแต่วรยุทธ์ของเขาแข็งแกร่งและมั่นคงอีกฝ่ายเป็นเทพเจ้าเหมือนจางเซียนสิ่งที่จางเซียนสังเกตเห็นก็คือแม้ภูมิประเทศในหุบเขาแห่งนี้จะทุรกันดารแต่วัยรุ่นทั้งกลุ่มก็ดูจะคุ้นเคยกับมันดีทุกคนเดินลัดเลาะไปโดยแทบไม่มีปัญหาใดๆเห็นพระอาทิตย์สีแดงกำลังจะลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกชายหนุ่มเสื้อคลุมสีขาวซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มหันไปมองรอบๆเขาสั่งการพร้อมกับยิ้มออกมาใกล้ค่ำแล้วค้างแรมที่นี่เถอะหลังจากที่เราปฏิบัติภารกิจสำเร็จในวันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับทันทีตกลงไหมได้สิเมื่อรู้ว่าจะได้พักคนที่เหลือดูจะโล่งใจอย่างเห็นได้ชัดพวกเขารีบวางสัมภาระหนักอึ้งก่อนจะแยกย้ายกันทำงานบางคนโปรยผงยาไว้รอบบริเวณนั้นเพื่อป้องกันแมลงและอสูรไม่ให้เข้าใกล้บางคนเริ่มออกสำรวจหาแหล่งน้ำบางคนนำเสบียงออกมาและเริ่มประกอบอาหารเห็นได้ชัดว่าพวกเขารวมตัวกันอย่างมีประสิทธิภาพทุกคนมีบทบาทหน้าที่ของตัวเองและเชี่ยวชาญเรื่องนั้นเป็นอย่างดีเราต้องหาทางออกไปกับพวกนั้นจางเซียนครุ่นคิดหนัก
เขาไม่รู้ว่าสันเขาแห้งแล้งที่เห็นอยู่ในเวลานี้คือที่ไหนแต่แทบไม่มีพลังจิตวิญญาณอยู่เลยอย่าว่าแต่ฝึกฝนวรยุทธ์แค่จะหาอาหารก็ยังยากถ้าเขาอยู่ที่นี่คนเดียวก็เป็นเรื่องหนึ่งแค่ตัดสินใจเดินไปทางไหนสักทางแล้วมุ่งหน้าไปจนกว่าจะได้ออกจากสันเขาแต่เมื่อมีท่านพ่อท่านแม่และศิษย์สายตรงของเขาอยู่ด้วยจางเซียนก็ไม่กล้าทำอะไรบุ่มบ่ามด้วยเหตุนี้เขาจึงใช้เวลา 2-3 วันที่ผ่านมาออกตระเวนสำรวจพื้นที่และได้รู้ว่าแม้ที่นี่จะมีพลังจิตวิญญาณเบาบางเต็มที่แต่ก็พอมีอสูรสวรรค์ที่ทรงพลังเพ่นพ่านอยู่บ้างเป็นการยากที่จะรับมือกับอสูรสวรรค์โดยเฉพาะหากพวกมันรวมกลุ่มกันนั่นทำให้เขาเรียนรู้ว่าการออกสำรวจพื้นที่พร้อมกันหลายๆคนเป็นเรื่องอันตรายมากเพราะเขาไม่อาจรับรองความปลอดภัยให้คนเหล่านั้นได้แน่นอนว่าหากยังพักแรมที่สันเขาแห่งนี้ก็คงไม่ดีแต่อย่างน้อยที่สุดเขาจะต้องหาเส้นทางที่เหมาะสมให้ได้ก่อนจางเซียนจึงตรวจตราทุกตารางนิ้วเพื่อดูว่ามีมนุษย์กลุ่มอื่นพักค้างอ้างแรมอยู่หรือไม่การได้พบคนกลุ่มใหญ่ที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายจึงไม่อาจปล่อยให้โอกาสครั้งนี้หลุดมือไปปัญหาเดียวก็คือวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ได้อ่อนแอหากจางเซียนพรวดพลาดเข้าไปหาคนเหล่านั้นอีกฝ่ายอาจมองว่าเขามีเจตนาร้ายและโจมตีเขาก็ได้ในเมื่อตอนนี้เขายังไม่หายดีแถมร่างกายยังกระเสาะกระแสะเพราะได้กินแต่หญ้าป่าตลอดครึ่งเดือนที่ผ่านมาจึงไม่มั่นใจว่าจะรับมือกับพวกนั้นได้อีกอย่างจางเซียนเปิดใช้งานดวงตาอย่างรู้เขาเพ่งมองตรงหน้าและสายหัวช้าๆดวงตาอย่างรู้เป็นเครื่องมือที่พึ่งพาได้ตลอดครึ่งเดือนที่ผ่านมามันคือกุญแจที่ทำให้เขาตรวจจับอันตรายได้ล่วงหน้าและเคลื่อนที่ไปรอบหุบเขาได้โดยอิสระส่วนหอสมุดเทียบฟ้ามันเงียบกริบตลอดครึ่งเดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่เขามาถึงสวงสวรรค์และเพิ่งจะฟื้นคืนสภาพขึ้นมาในวันนี้เป็นไปได้ว่ามันอยู่ระหว่างกระบวนการรวบรวมพละกำลังและอำนาจบางอย่างจากสวงสวรรค์เพื่อให้จางเซียนสามารถนำมันมาใช้ในภายหลังดวงตาอย่างรู้ทำให้จางเซียนรู้ว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ได้มากันตามลำพังแต่มีผู้เชี่ยวชาญกลุ่มหนึ่งติดตามพวกเขามาในระยะที่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรเป็นไปได้ว่าอีกกลุ่มมาดูแลความปลอดภัยให้พวกเขาไม่อย่างนั้นคนคนหนึ่งจะต้องบ้าบิ่นแค่ไหนถึงเห็นดีเห็นงามกับการส่งวัยรุ่นทั้งกลุ่มเข้าสู่สันเขาที่แสนจะขาดแคลนพลังจิตวิญญาณเมื่อมีผู้เชี่ยวชาญกลุ่มหนึ่งคอยปกป้องการที่เขาจะใช้พละกำลังเพื่อเสวนากับวัยรุ่นกลุ่มนั้นก็คงไม่เหมาะแต่ควรจะหาทางเอาชนะใจอีกฝ่ายให้ได้เพื่อจะได้ออกจากสันเขาไปพร้อมกับพวกนั้นแต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ขอแค่เขาได้รู้ตำแหน่งที่ตั้งของเมืองที่อยู่ใกล้บริเวณนี้มากที่สุดก็ถือว่ายังดีดูเหมือนจะมีทางเดียวหลังจากครุ่นคิดอยู่นานความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นในสมองของจางเซียนเขารีบปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ก่อนจะเดินออกจากพุ่มไม้อย่างเงียบเมื่ออยู่ที่นี่ไม่เพียงแต่เครื่องรางแห่งการปลอมตัวที่หลัวลั่วชิงมอบให้จะมีประสิทธิภาพดียังดูเหมือนจะทรงพลังกว่าเดิมด้วยระดับวรยุทธ์ของเขาในเวลานี้ต่อให้ใช้ดวงตาอย่างรู้ก็ไม่อาจมองทะลุการปลอมตัวของตัวเองได้จางเซียนเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นสุภาพบุรุษหน้าตาอ่อนโยนที่มีอายุราว30ต้นแผ่รังสีอันอบอุ่นออกมาและมีวรยุทธ์ล้ำลึกเกินอย่างในสายตาของคนอื่นๆอย่างน้อยที่สุดจางเซียนก็แน่ใจว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่อาจมองทะลุการปลอมตัวของเขาได้เมื่อเตรียมการเรียบร้อยจางเซียนปรากฏตัวและเอ่ยถามใครกันที่บุกรุกอาณาเขตของข้าแถมยังรบกวนความสงบสุขของข้าด้วยนั่นใครกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังทำอาหารและพักผ่อนต่างประหลาดใจเมื่อได้ยินคำพูดนั้นพวกเขารีบหยิบอาวุธขึ้นมาก่อนจะหันไปทางต้นเสียงทุกคนเห็นชายอายุราว30ปีคนหนึ่งยืนจังก้าอยู่บนโขดหินเสื้อคลุมของเขาพลิ้วไหวอย่างสง่างามเมื่อปะทะกับกระแสลมแรงเกิดเป็นภาพอันน่าประทับใจราวกับเขาคือเทพเจ้าที่ลงมาสู่โลกใบนี้ในตาของชายผู้นั้นเปล่งประกายเย็นเยียบบ่งบอกความไม่พอใจวางท่าอะไรอย่างนั้นสาวน้อยคนหนึ่งคำรามขณะก้าวออกมาแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรชายหนุ่มที่สวมเสื้อคลุมสีขาวก็รีบยกมือขึ้นยับยั้งเธอไว้ผู้อาวุโสพวกเราคือศิษย์ของสถาบันตะวันรอนมาที่นี่เพื่อปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายข้าต้องขออภัยด้วยหากรบกวนการพักผ่อนของท่านสถาบันตะวันรอนหรือจางเซียนรีบบันทึกชื่อนั้นไว้ในหัวเขายังคงวางสีหน้าเรียบเฉยก่อนจะย้อนถาม
อย่างนั้นหรือบังเอิญเสียจริงข้าก็พาลูกศิษย์ของข้ามาปฏิบัติภารกิจที่นี่เหมือนกันอ้อได้ยินคำนั้นชายหนุ่มที่สวมเสื้อคลุมสีขาวถอนหายใจอย่างโล่งอกแต่ก็ตั้งคำถามด้วยแววตาที่บ่งบอกความสงสัยไม่ทราบว่าท่านมาจากสถาบันไหนในเมื่ออีกฝ่ายเป็นอาจารย์ก็น่าจะมีคุณธรรมและหลักการประจำใจคงไม่โจมตีพวกเขาโดยปราศจากเหตุผลพวกนั้นเป็นแค่ลูกศิษย์หัวทื่อไม่กี่คนที่ข้าพบระหว่างการเดินทางจึงพาพวกเขามาสำรวจที่นี่เกรงว่าจะพูดอะไรที่ทำให้จบเหตุจางเซียนจึงใช้คำพูดคลุมเครือไว้ก่อนส่วนชายหนุ่มที่สวมเสื้อคลุมสีขาวก็ดูออกว่าอีกฝ่ายกำลังส่งสัญญาณบอกว่าไม่เต็มใจจะเปิดเผยเรื่องส่วนตัวจึงประสานมือและพูดว่าผู้อาวุโสในเมื่อท่านมาถึงก่อนพวกเราก็จะหาที่พักใหม่จะได้ไม่รบกวนท่านเขาออกจะยำเกรงชายที่อยู่ตรงหน้าเพราะไม่อาจอย่างถึงระดับวรยุทธ์ของอีกฝ่ายได้เป็นธรรมดาที่เขาจะหวาดกลัวนักรบผู้ทรงพลังสักคนที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นในสันเขาห่างไกลไม่ต้องหรอกเจ้าบอกว่าเจ้ามาจากสถาบันตะวันรอนใช่ไหมข้าบังเอิญรู้จักมักคุ้นกับอาจารย์ใหญ่ของพวกเจ้าและมี 2-3 เรื่องที่อยากสอบถามเจ้าด้วยกว่าจางเซียนจะพบคนพวกนี้ก็ไม่ง่ายแล้วจะปล่อยไปดื้อๆได้อย่างไรผู้อาวุโสท่านรู้จักอาจารย์ใหญ่ของพวกเราหรือชายหนุ่มเสื้อคลุมสีขาวหรี่ตาด้วยความประหลาดใจตอนที่ 2161 ข้าจะทำเต็มที่อาจารย์ใหญ่ของพวกเขาเข้าถึงระดับเทพเจ้าขั้นสูงแล้วทำให้เป็นนักรบที่ทรงพลังที่สุดในเมืองตะวันรอนแล้วชายที่อยู่ตรงหน้าพวกเขารู้จักมักคุ้นกับอาจารย์ใหญ่จริงๆหรือนั่นหมายความว่าอีกฝ่ายเข้าถึงวรยุทธ์ระดับเดียวกันกับอาจารย์ใหญ่หรือเปล่านั่นอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงไม่อาจอย่างถึงวรยุทธ์ของชายหนุ่มถ้าอีกฝ่ายจงใจเล่นงานพวกเขาแล้วก็คงถูกสังหารเพราะต้านทานไม่ไหวแม้เพียงอึดใจส่วนจางเซียนหลังจากใช้บทสนทนาหาเครดิตให้ตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าในที่สุดก็กำลังจะถามว่าสถาบันตะวันรอนตั้งอยู่ที่ไหนก็พอดีกับที่เสียงของชายวัยกลางคนผู้หนึ่งดังขึ้นกลางอากาศอาจารย์ใหญ่ของเราเข้าสู่การปลีกวิเวกมาเนิ่นนานแล้วข้ารู้จักมักคุ้นกับมิตรสหายของเขาทุกคนและไม่คิดว่าเขามีมิตรสหายที่ไหนอีกไม่ทราบว่าข้าควรเรียกท่านอย่างไรจากนั้นชายวัยกลางคนผู้หนึ่งที่มีอายุราว40 ปีก็บินออกจากหมู่ไม้และมาอยู่ตรงหน้าชายหนุ่มที่สวมเสื้อคลุมสีขาวเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญที่สะกดรอยตามวัยรุ่นทั้งกลุ่มมาเงียบๆเพื่อคอยปกป้องท่านอาจารย์ท่านมาทำอะไรที่นี่วัยรุ่นกลุ่มนั้นถึงกับผงะที่เห็นชายวัยกลางคนปรากฏตัวอย่างปุบปับเห็นได้ชัดว่าไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายสะกดรอยตามพวกเขามาตลอดในฐานะอาจารย์ของพวกเจ้าข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าออกปฏิบัติภารกิจครั้งแรกโดยไม่เตรียมมาตรการรักษาความปลอดภัยได้อย่างไรชายวัยกลางคนตอบด้วยรอยยิ้มเจือนๆก่อนจะหันไปมองจางเซียนอีกครั้งเขาเป็นอาจารย์ของสถาบันตะวันรอนมา20 ปีแล้วเคยพบมิตรสหายเกือบทุกคนของท่านอาจารย์ใหญ่แต่นึกไม่ออกเลยว่าอาจารย์ใหญ่มีสหายคนไหนที่อายุน้อยพอๆกับชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าทั้งที่ชายหนุ่มอายุเพียง30ต้นแต่เขาก็พบว่าไม่อาจมองเห็นระดับวรยุทธ์ของอีกฝ่ายได้ทำให้เกิดความอัศจรรย์ใจเล็กน้อยในแง่พละกำลังอีกฝ่ายคงแข็งแกร่งพอๆกับอาจารย์ใหญ่ของพวกเขาข้ารู้สึกได้ว่าจุดชีพจรท่าหยางของเจ้ากำลังบอบช้ำขณะที่จุดชีพจรซื้อไปก็ออกจะดำคล้ำไปเล็กน้อยตอนที่เจ้าสำแดงเทคนิคการเคลื่อนไหวเมื่อครู่ก่อนสิ่งนี้บอกชัดว่าเจ้าฝึกฝนเทคนิควรยุทธ์2เทคนิคพร้อมกันในคราวเดียวจริงอยู่ว่าทั้ง2เทคนิคช่วยเติมเต็มกระบวนท่าของเจ้าทำให้เจ้าเคลื่อนไหวได้ด้วยความเร็วอันน่าทึ่งแต่ด้วยความซับซ้อนของมันลงท้ายจึงเกิดข้อผิดพลาดในวรยุทธ์ส่งผลให้เจ้าไม่อาจสร้างความกลมกลืนระหว่างเทคนิควรยุทธ์ทั้ง2ได้เจ้าจึงต้องเผชิญกับแรงตีกลับของพลังงานอยู่ตลอดจางเซียนตั้งข้อสังเกตอย่างสุขุมถ้าข้าเข้าใจไม่ผิดเจ้าคืออาจารย์โม่หยวนจากสถาบันตะวันรอนข้าพูดถูกไหมจะเจ้ารู้ได้อย่างไรชายวัยกลางคนตาโตด้วยความตกใจเขาไม่ได้ตกใจกับการที่อีกฝ่ายรู้ชื่อเพราะตัวเขาคือผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในสถาบันตะวันรอนจึงไม่แปลกอะไรที่ใครๆจะเคยได้ยินชื่อเสียงของเขามาบ้างแต่สิ่งที่เขาตกใจก็คืออีกฝ่ายล่วงรู้ปัญหาที่เขากำลังเผชิญในการฝึกฝนวรยุทธ์ได้อย่างไร
นั่นไม่ใช่สิ่งที่จะค้นพบกันได้ง่ายๆการที่ชายผู้นี้มองตัวเขาออกอย่างง่ายดายบ่งบอกว่าอีกฝ่ายมีสายตาที่อย่างรู้ได้อย่างเฉียบแหลมจนน่าทึ่งนั่นยังไม่หมดนะข้ารู้ว่าเจ้าประสบปัญหาเมื่อพยายามถ่ายทอดพลังงานของเจ้าเข้าสู่จุดชีพจรหุ้ยไห่ส่งผลให้ไม่อาจก้าวข้ามด่านคอขวดไปได้และถ้าเจ้าฝึกฝนวรยุทธ์นานเกินไปเลือดจะเริ่มไหลซึมออกจากปากและจมูกตามมาด้วยอาการแน่นหน้าอกคือโม่หยวนตัวสั่นด้วยความไม่อยากเชื่อเป็นเรื่องพอเข้าใจได้ที่ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงสักคนจะมองเห็นความไม่สัมพันธ์กันระหว่างเทคนิควรยุทธ์กับเทคนิคการเคลื่อนไหวของเขาแต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นคือเรื่องที่เป็นความลับซึ่งอีกฝ่ายก็รู้มีความเป็นไปได้2 ข้อสำหรับสถานการณ์นี้ข้อ1คือชายผู้นี้รู้จักมักคุ้นกับเขาเป็นอย่างดีหรือไม่ก็หมายความได้อย่างเดียวว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งกว่าเขามากบางทีอาจเหนือชั้นกว่าท่านอาจารย์ใหญ่ด้วยซ้ำมีแต่ผู้เชี่ยวชาญระดับนี้เท่านั้นที่จะมองทะลุปัญหาในเทคนิควรยุทธ์และเทคนิคการเคลื่อนไหวของเขาได้อย่างทะลุปรุโปร่งรวมถึงสิ่งที่เขาต้องเผชิญในการฝึกฝนวรยุทธ์ด้วยเรื่องนี้ทำให้คำกล่าวอ้างของอีกฝ่ายที่บอกว่ารู้จักมักคุ้นกับอาจารย์ใหญ่ของพวกเขาดูน่าเชื่อถือมากขึ้นเพราะถึงอย่างไรก็ไม่มีเหตุผลเลยที่ผู้เชี่ยวชาญระดับนี้จะมาอวดอ้างลอยๆว่ารู้จักมักคุ้นกับอาจารย์ใหญ่ของพวกเขาข้าดูออกว่าเจ้าขยันหมั่นเพียรฝึกฝนวรยุทธ์มากแต่น่าเสียดายที่เจ้าตัดสินใจพลาดเคล็ดวิชาทะเลบาดาลต้องการพลังงานจากจิตวิญญาณที่อยู่ในระดับขั้นสูงแต่เห็นได้ชัดว่าจิตวิญญาณของเจ้ายังไม่ได้พัฒนาจนถึงระดับขั้นที่จะฝึกฝนเทคนิคนี้ได้เจ้าควรจะโล่งอกนะที่ไม่ต้องเผชิญกับแรงตีกลับอย่างรุนแรงทั้งที่พยายามฝืนและบีบบังคับตัวเองให้ฝึกฝนเทคนิคนั้นจางเซียนตำหนิโม่หยวนขณะที่ชายวัยกลางคนสำแดงเทคนิคการเคลื่อนไหวดังกล่าวจนมาถึงที่นี่จางเซียนก็ใช้หอสมุดเทียบฟ้าประมวลหนังสือเกี่ยวกับตัวเขาเท่าที่ฟังจากตัวโคลนของปรมาจารย์ขงเมื่อเข้าสู่สวงสวรรค์แรงตีกลับจากหอสมุดเทียบฟ้าก็มีแต่จะหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆจางเซียนจึงรู้สึกว่าควรหลีกเลี่ยงการใช้มันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการสำหรับการออกจากบริเวณนี้เขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องใช้มันนักรบส่วนใหญ่ปกปิดข้อบกพร่องในการฝึกฝนวรยุทธ์ของพวกเขาเป็นความลับสุดยอดเก็บงำไว้ในหัวใจโดยไม่ยอมบอกใครการชี้ข้อบกพร่องของพวกเขาออกมาตรงๆจึงทำให้อีกฝ่ายแทบจะประสาทเสียอีกอย่างเครื่องรางแห่งการปลอมตัวก็ทำให้จางเซียนดูล้ำลึกเกินอย่างในสายตาของนักรบคนอื่นๆการล่อลวงอีกฝ่ายจึงไม่ยากเกินไปขอบคุณสำหรับคำชี้แนะศีรษะของโม่หยวนเย็นเฉียบและชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อถ้าก่อนหน้านี้เขายังแคลงใจอยู่บ้างตอนนี้ความคิดเหล่านั้นก็หายวับไปหมดเป็นอย่างที่อีกฝ่ายพูดเขาบีบบังคับตัวเองให้ฝึกฝนเคล็ดวิชาทะเลบาดาลแม้จิตวิญญาณจะยังพัฒนาได้ไม่เท่าเงื่อนไขที่วางไว้ทำให้เขาสะสมความบอบช้ำไว้มากขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้มันกลายเป็นบาดแผลภายในที่ไม่น่าจะเยียวยาให้ฟื้นคืนสภาพเดิมได้ผู้อาวุโสไม่ทราบว่าข้าควรเรียกท่านอย่างไรโม่หยวนลดท่าทีลงเล็กน้อยเพื่อแสดงความเคารพก่อนจะตั้งคำถามอย่างจริงใจข้าคือจางเซียนเชิดหน้าอย่างภาคภูมิใจขณะให้คำตอบหยางชวนผู้อาวุโสหยางชวนนี่เองข้าได้ยินชื่อท่านมานานแล้วโม่หยวนรีบประสานมือได้ยินมานานแล้วหรือได้ยินอะไรเจ้ารู้หรือว่าข้าเป็นใครจางเซียนถามห้วนเขาแค่นำชื่อปลอมที่เคยใช้บ่อยครั้งเมื่ออยู่ในทวีปแห่งปรมาจารย์กลับมาใช้อีกรอบแต่อีกฝ่ายก็ช่างพูดแบบนั้นออกมาได้ดูเหมือนผู้คนในสวงสวรรค์จะไม่ค่อยซื่อสัตย์เท่าไหร่คือโม่หยวนหน้าแดงก่ำเมื่อได้ยินคำพูดพวกนั้นเป็นแค่การปฏิสันถานเพื่อกระชับความสัมพันธ์เท่านั้นจะดูแย่แค่ไหนหากเขาพูดออกไปว่าไม่เคยได้ยินชื่อของอีกฝ่ายเลยแต่ผู้อาวุโสก็กลับย้อนถามแบบนี้ทำให้เขาไปต่อไม่ถูกเอาเถอะเรื่องพิธีการนะไม่ต้องนำมาใช้กับข้าหรอกในเมื่อข้ารู้จักมักคุ้นกับอาจารย์ใหญ่ของเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องสุภาพหรือมีพิธีรีตองอะไรข้าไม่ชอบทำให้รุ่นน้องต้องลำบากแต่บังเอิญว่ามีบางอย่างที่ข้าอยากขอความช่วยเหลือจางเซียนพูดผู้อาวุโสบอกมาเลยถ้าข้าทำได้ข้าจะทำให้ดีที่สุดโม่เยวนตอบอย่างสุภาพขณะนี้บรรดาลูกศิษย์ของข้าอยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจที่นี่แต่พวกเขาไม่คุ้นชินกับพื้นที่จึงหลงทาง
จางเซียนตอบข้าเกรงว่าพวกนั้นจะหวังพึ่งพาแต่ข้าหากข้าปรากฏตัวและช่วยแก้ปัญหาให้พวกเขาอย่างง่ายๆและบังเอิญข้าก็มีธุระด่วนเรื่องอื่นที่ต้องไปจัดการจึงหวังว่าเจ้าจะช่วยข้าชี้แนะพวกเขาและหากเป็นไปได้ช่วยส่งพวกนั้นกลับสู่เมืองตะวันรอนโดยสวัสดิภาพด้วยแน่นอนว่าข้าไม่ขอความช่วยเหลือเจ้าเปล่าข้าจะวิเคราะห์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับวรยุทธ์ของเจ้าอย่างละเอียดและถ่ายทอดให้ส่วนเจ้าจะแก้ไขหรือเสาะหาเส้นทางที่เหมาะสมได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเองอยู่ที่สติปัญญาและความสามารถของเจ้าแล้วล่ะขอบคุณมากผู้อาวุโสโม่หยวนประสานมือด้วยความตื่นเต้นเหตุผลหลักที่เกิดด่านคอขวดในวรยุทธ์ของเขาก็เพราะความอ่อนด้อยในการตรวจสอบสภาวะของตัวเองขอแค่มีใครสักคนให้คำชี้แนะแม้จะไม่ได้มอบคำตอบที่ถูกต้องให้เขาก็มั่นใจว่าจะเอาชนะปัญหาที่รุมเร้าอยู่ได้ด้วยเหตุนี้โม่หยวนจึงรู้สึกยินดีปรีดาที่อีกฝ่ายยื่นมือเข้าช่วยเหลือส่วนการพาลูกศิษย์ของอีกฝ่ายกลับเมืองตะวันรอนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เขาต้องพาลูกศิษย์ของเขากลับไปที่นั่นหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจอยู่แล้วจึงไม่ลำบากอะไรอีกอย่างถ้าเขาได้สนิทสนมกับลูกศิษย์ของชายหนุ่มก็น่าจะเชื่อมความสัมพันธ์กับนักรบผู้ทรงพลังคนนี้ได้ข้าดีใจที่เจ้าเต็มใจช่วยเหลือสำหรับตอนนี้เจ้ารออยู่ที่นี่ก่อนจากการคาดการณ์ของข้าพวกนั้นคงมาถึงเร็วๆนี้แหละจางเซียนตอบพร้อมกับพยักหน้าจากนั้นเขาก็หันหลังกลับขณะที่กำลังจะจากไปก็ปล่อยรังสีอันทรงพลังที่พุ่งทะยานขึ้นสู่สวรรค์เกิดแรงกดดันมหาศาลราวกับมังกรผงาดผู้อาวุโสโม่หยวนชะงักกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเขาเขม่งมองอย่างกังวลในเมื่อเจ้าสัญญาแล้วข้าก็หวังว่าเจ้าจะดูแลความปลอดภัยของพวกเขาอย่างดีที่สุดถ้าเส้นผมของลูกศิษย์ของข้าหายไปสักเส้นล่ะก็เจ้าคงเข้าใจใช่ไหมจางเซียนยืนหันหลังให้น้ำเสียงของเขาราบเรียบแต่เมื่อประกอบกับแรงกดดันมหาศาลที่เขาแผ่ออกมาน้ำเสียงราบเรียบนั้นก็น่าสะพรึงจนสุดจะบรรยายผู้อาวุโสวางใจเถอะข้าจะทำเต็มที่ไม่ให้ท่านผิดหวังโม่หยวนตอบอย่างเคร่งครึมข้าจะสั่งการลูกศิษย์คนหนึ่งให้มอบรายละเอียดของการวิเคราะห์ของข้าให้เจ้าจางเซียนเสริมก่อนจะเดินทอดน่องจากไปแม้ทีท่าของเขาจะดูผ่อนคลายแต่การเคลื่อนไหวนั้นไม่ได้เชื่องช้าเพียง 2-3 อึดใจจางเซียนก็หายวับไปท่ามกลางหมู่ไม้เมื่อร่างนั้นลับสายตาแล้วโม่หยวนปาดเหงื่อที่ไหลเป็นทางอาบใบหน้ารังสีที่จางเซียนแผ่ออกมาหน้าสะพรึงเสียจนต่อให้ตัวเขา10 คนก็ต้านทานอีกฝ่ายไม่ไหวโชคดีเหลือเกินที่เขาไม่ได้ทำอะไรหุนหันพลันแล่นไม่อย่างนั้นทั้งตัวเขาและบรรดาลูกศิษย์อาจต้องจบชีวิตท่านอาจารย์ผู้อาวุโสหยางชวนคนนั้นไร้เทียมทานขนาดนั้นจริงๆหรือสาวน้อยที่ก้าวออกมาเมื่อครู่ถามโม่หยวนด้วยความสงสัย